ดีครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Matrix กันนะครับในหัวข้อนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาพูดถึง4หัวข้อใหญ่ด้วยกันนะครับอันดับแรกก็คือเราจะมาพูดถึงว่าoperation ของ Matrix มีอะไรบ้างนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นบวกลบคูณนะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันในหัวข้อนี้นะครับแล้วก็หัวข้อถัดมาก็คือ algebra ของ Matrix นะครับก็คือมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับจับกลุ่มเปลี่ยนกลุ่มหรือว่าการแจกแจงการคำนวณในเวอร์ชันของ Matrix นะครับจะมีคุณสมบัติอะไรช่วยเราได้บ้างนะครับแล้วก็หัวข้อที่3นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของการหา inverse ของ Matrix แล้วก็คุณสมบัติของ inverse ของ Matrix กันนะครับแล้วก็หัวข้อสุดท้ายในหัวข้อเรื่องของ Matrix นี้นะครับก็คือจะพูดถึงเรื่องของ determinant ของ Matrix นะครับว่าdeterminant ของ Matrix เนี่ยนะครับสามารถหาได้อย่างไรนะครับทีนี้ก่อนอื่นครับเราก็มาดูถึงว่าทำไมเราถึงควรที่ต้องมาศึกษาเรื่องของ Matrix กันนะครับก็จะใช้เรื่องของการบวกลบแล้วก็คูณนะครับเพื่อช่วยในการ process ข้อมูลเหล่านี้นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันอื่นๆนะครับที่สามารถเห็นได้นะครับก็อย่างเช่นคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับพวกการหมุนการเคลื่อนที่ของแอนิเมชันหรือว่าวัตถุกระเด็นกระดอนไปยังไงลักษณะแบบนี้ครับใช้เป็นเวกเตอร์ใช้เป็นเมทริกซ์ทั้งนั้นนะครับแล้วก็การค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับการตลาดนะครับพวกนี้ก็เอาเมทริกซ์มาช่วยใช้งานเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าเราเก็บข้อมูลไว้ในเมทริกซ์นะครับเราก็เอาพวกนี้ครับมา process แล้วก็เอาเมทริกซ์มาศึกษาแนวโน้มการเติบโตของประชากรนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างง่ายๆนะครับสำหรับการเก็บข้อมูลใน Matrix นะครับผมยกตัวอย่างเช่นว่าเขาบอกว่าเครื่องจักร A เนี่ยนะครับสามารถสร้างเก้าอี้ได้3ตัวนะครับแล้วก็สามารถสร้างโต๊ะได้2ตัวต่อวันแต่เครื่องจักร B เนี่ยสามารถสร้างเก้าอี้ได้1ตัวนะครับแต่สามารถสร้างโต๊ะได้3ตัวต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลลักษณะเหล่านี้เนี่ยนะครับสมมุติว่าถ้าเราเก็บในตารางนะครับเราก็จะบอกว่าโอเคแถวแรกของตารางอันนี้เนี่ยนะครับเป็นเครื่องจักร A แล้วก็แถวที่2ของตารางอันนี้เป็นเครื่องจักร B นะครับส่วนหลักแรกของตารางอันนี้เนี่ยนะครับเป็นเก้าอี้นะครับแล้วก็หลักที่2ของตารางอันนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลถ้าเราเติมลงไปนะครับเราก็จะได้ออกมากลายเป็น3 2แล้วก็1 3ลักษณะแบบนี้นะครับก็ใช้เมทริกซ์ในการเก็บข้อมูลนะครับหรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเขาบอกว่าบริษัท A เนี่ยนะครับซื้อเครื่องจักร A มา7เครื่องจักรนะครับแล้วก็ซื้อเครื่องจักร B มาทั้งหมด3เครื่องจักรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะสร้างตารางเหมือนกันนะครับก็บริษัทนะครับก็สมมุติอันนี้เป็นแถวของบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเครื่องจักร A แล้วก็เครื่องจักร B นะครับจำนวนเครื่องจักรก็จะเป็น7เครื่องกับ3เครื่องลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็เขาบอกว่าราคาเก้าอี้นะครับตัวละ$30แล้วก็ราคาโต๊ะตัวละ$70นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเก็บในเมทริกซ์ในตารางของเราเนี่ยนะครับเราก็จะเก็บเป็นลักษณะ30กับ70แบบนี้นะครับก็อันนี้เป็นประโยชน์แบบง่ายๆนะครับ